바삐 돌아가는 기계 소리와 덩달아 분주한 사람들이 모여 있는 곳. 이곳은 아빠가 일하는 공장인데요. 자동차 조립에 필요한 변속기, 브레이크 등의 부품을 생산하는 곳입니다. 얼마 전부터 이곳에서 근무했다는 아빠 타나쿤 씨는 브레이크의 부품을 검수하고 조립하는 일을 담당하고 있죠. มาอยู่เกาหลีได้2 ปีแล้วครับได้2 อาทิตย์แล้วครับ 하지만 아직 일이 익숙하지가 않아 실수가 끊이지를 않는데요. 외관에 본드를 묻혀 불량품을 내기도 하고 조립 순서를 까먹는 일도 허다합니다. 개수는 안 간 것 같아. 정신 똑바로 차려야 돼. 이거 불량 나면 이거 다 찢어야 돼. 하지만 꼼꼼하기로는 누구 못지 않죠. 하나. 잘했어요. 신입 특유의 애교도 갖췄고요. 하지만 뜻밖의 난관이 있습니다. 타나쿤 힘들어? 힘들어. 야, 회전이 100가지 시점. 힘들어. 그야. 힘들어, 늘.บ่มืออาจจะพี่ก้นให้โยเหมือนกันอยู่힘들어จะเป็นคำสุภาพเลย힘들어สุภาพกว่าพี่ก้นให้โยครับ한국말은 잘 알아듣나요? 잘 못 알아들어요. 아직. 네, 좀 불편하기도 해요. 불편하기도 하고 이제 가리키면서 웃으면서 하죠 그냥. 오전 8시부터 종일 서서 일하는 직원들을 위해 10시 반부터 10분간 꿀맛 같은 휴식 시간이 주어지는데요. 잠시 쉴 겨를도 없이 아빠 타나쿤 씨는 한국어 공부에 매달립니다. 어떻게 가요? โรงงานแรกที่อยู่มีแต่คนไทยครับแล้วก็อยู่ค่อนข้างไกลครับก็เลยไม่ค่อยได้ออกไปที่ไหนครับเวลาคุยกันก็คุยแต่คนไทยครับ 아직도 한국 생활이 낯선 아빠가 늘 그리워하는 이곳. 태국 치앙마이 북부에 위치한 작은 도시 람푼입니다. 4가구가 모여 사는 다세대 주택이 가족들의 보금자리. 한국 돈으로 월세 15만 원의 비좁은 집이지만 엄마와 아이들에게는 더없이 소중한 공간이죠. นั่งลงเหมือนเดิมครับ 요 녀석 칼질하는 모습이 하루 이틀 해본 솜씨가 아닌 것 같죠? 한창 말썽 부릴 나이에 투정 한 번 부리는 일 없이 엄마 일을 척척 도와주는데요. 장남이 집안일을 거두는 사이 ไปโรงเรียนน่ะคนเก่งของแม่ตื่นได้และค่ะไปไอ้ตนอาบน้ำอายอมประจุบประจุบไอ้อาบน้ำแต่งตัว 온 가족의 사랑을 독차지하는 공주님. 파이폰이 학교 갈 준비를 합니다. 뭐야 사양? 일어나자마자 드레스를 챙겨 입어야 직성이 풀리는 우리 공주님. 오빠는 동생 챙기느라 속옷도 못 챙겨 입었는데 말이죠. 동생을 챙기고 나니 엄마가 신경 쓰이는지 고사리 손으로 일을 돕겠다고 나섭니다. ค่อยท 엄마를 왜 이렇게 잘 도와줘요? พ่อไปเกาหลี แม่ไม่แข็งแรง ต้องช่วยให้แม่วันกินข้าวเด้อวันนะปั๊บ 그런 아들이 대견하면서도 안쓰러운 엄마. 미안한 마음이 늘 앞서지만 똠남의 손길을 거부할 수 없는 이유가 있습니다. ำตอนนี้ไม่แข็งแรงค่ะ เพราะว่าผ่าตัดมา3 ครั้ง ครั้งแรกก็ผ่าตัดนอกมดลูกค่ะ ผ่าตัดเอาข้างขวาออก แล้วก็ครั้งที่2ก็ลูกชายคนโต ครั้งที่3ก็คนเล็กค่ะ ไม่พอใช้อะค่ะ แล้วก็ยืมตังค์เขาเยอะด้วยค่ะ แล้วก็เกี่ยวกับเราผ่าตัดด้วยค่ะ
ใช้เงินเยอะไปกันเลยเดี๋ยวแม่ปิดประตูก่อนนะคะต่อเต่าหลังตุงต่อถุงแบกพี่ต้นน้ำต้องเรียนหนังสือเก่งๆนะคะพี่หน่อย บอกพี่ว่าไงคะลูกเก่งมากเลยค่ะลูกค่ะสวยค่ะค่ะอ้าวบ๊ายบาย 아이들을 학교에 보내고 난 뒤에야 엄마의 본격적인 일과가 시작되는데요. แต่งหน้าไปเดินสยามจริงๆแล้วเนี่ยสยามสีก็จะเป็นนูดแบบชมพูสวยๆอย่างเงี้ยฉะนั้นนะคะก็ใช้พาเลตแต่งตาสีน้ำตาลของใช้ที่ CE วันนี้นะคะเป็นแบบลิปสติกวันนี้นะคะป๊อปจะใช้2สีผสม 화장하는 손길이나 눈빛이 마치 공부를 하듯 사뭇 진지합니다. สีที่เขียนตามเมื่อกี้โพสต์ตรงช่อง 어디 가시나 봐요. 화장 이렇게 곱게 하시는 거 보니까. อ๋อ จะออกไปขายของที่ตลาดค่ะ ขายเครื่องสำอาง เพื่อที่ว่าจะได้เราแต่งหน้าออกสไตล์เกาหลีจะได้ไปสอนเขาอีกทีว่าเขาทำแบบนี้สไตล์เกาหลีออก 엄마는 동네를 돌며 화장품 방문 판매 일을 하고 있습니다. 예전에는 쇠파이프 공장에서 일할 정도로 체력이 좋았지만 연이은 큰 수술로 몸이 망가져 버렸는데요. 하지만 자신 때문에 한국에서 고생하는 남편을 생각하면 손 놓고 있을 겨를이 없죠. ฮัลโหล ฮัลโหลเปิดกินข้าวกันหมดแล้วก้ายายสวัสดีค่ะ มีของมาขายเยอะแยะเลยยายไปกินข้าวกัน มีเยอะแยะเลยมันมีลูกสาวนะขายเหมือนกันนะจ้าต้องขายโรงงานเนาะเจ้าขอบคุณจันนักเจ้า 푹푹 찌는 날씨와 문전박대를 견뎌내야 하지만 그만큼 발품을 팔아야 합니다. มีคนอยู่กับเจ้า เจ้า อ๋อ เขาหน้าเราจะเอาเครื่องสำอางมาขายละออนอยู่นี่ ปีซื้อเครื่องสำอางก่อนเขาหน้าอย่าไปแบะหาเนอะลูกค้าประจำมาพอก่อน 낯선 동네라 그런지 실적이 저조한데요. 이번에는 어떨까요? ที่ปัดแก้มจะเป็นสีพิงค์สไตล์เกาหลีนะสีกุมิ 태국에서 한국식 화장법은 꽤 인기 있는 편입니다. 한국 스타일을 태국 제품으로 소화한다니 호기심을 끌기에는 충분하죠. 게다가 한국 제품의 10분의 1도 안 되는 저렴한 제품이라는 것. 이것이 엄마의 판매 전략인데요. 9 บาทที่นี่ก็สวยสามารถใช้ได้ทุกงานนั่นน่ะ ไหนแฝงมันนะ 하지만 장사가 어디 쉬운 일인가요? 화장까지 해주며 서비스를 했건만 어째 이번에도 허탕인 것 같네요. 결국 엄마의 발길은 단골 고객에게로 향합니다. มีใครอยู่กับเจ้า มีคนอยู่ก็หมดหรือยังของซื้อไปตะกอนน่ะ หมดเลยเจ้า อืม มันข้างอย่างอ่ะ ใครจะแต่งใครจะแต่ง แต่งเลย 귀가 솔깃한 꼬마 아가씨. 며칠 뒤 있을 전통 공연의 무대 화장을 미리 받아보는데요. เปินโพละเปินบอกกัน 아유, 얼굴이 한결 화사해졌죠? 무대에서 주목받겠어요. อันนี้เอาไว้แต่งเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นหางเครื่อง ยังจะเป็นหางเครื่อง มีงานแสดง เอารีบ อ๋อ อันนี้ลิปสีเนี่ยกะสองคนเนี่ยกะ มันต้องบังคับไงแปะบังคับต้องซื้อ อ่า อ้าวตัวใด เท่าไหร่อ่ะ อันเนี้ย อันนี้ก็20 บาท เป็น108 บาท 108 บาท อันนี้เหรอ อันนี้ 39 108 บวก 39 เป็น148 เจ้าขอบคุณ 화장법을 열심히 연습한 보람이 있네요. 두둑한 주머니에 하루의 피로가 가실 때쯤 엄마가 또 다른 일감을 찾습니다. น้องก็อย่าเอาผ้าไปเลยน่ะเอาหื้อน้องสักมัดแล้วขายกว่ามันว่างๆง่อมเอาไปหมด 사실 엄마가 이 집을 늘 찾는 이유는 이곳에서 바느질거리를 얻을 수 있기 때문인데요.
사장님이 엄마의 사정을 훤히 알 정도로 엄마는 일감을 자주 ได้ 받아간다죠. วันนี้แล้ว ได้ก็มีแล้วได้เอาไปแล้วมันนั่นตีแล้วประเดี๋ยวเบิ่มไปในห้อง อ๋อประเดี๋ยวนี้เบิ่มก็ได้งานทำใหม่ละพี่อ้ำหมูหูเลยน่ะหล่องก็เลยต้องแกะลำไยเย็บผ้าเนี่ยขายเครื่องสำอางไม่ได้ก็ต้องมาเอาผ้าไปเย็บนี่กะ พอคุมอยู่คุมกินเนี่ยเนาะ เติงหากว่ามันจะลำบากเนาะจนก่อนมันไปอยู่วัดแต่ประเดี๋ยวนี้ก็มันก็ดีห เริ่ น่ ม อย ทำงานละไอ้เนาะ เริ่มทำงานละก็เผาอันน้องกลับอันเนอร์ข้อหน้ามีอย่างก็ เจ้า โทรบอกน้องน้องอย่าเอามาให้ ถ้าพาเซ็ตอย่างใดก็เอามาส่งที่หน้าเนอะ เจ้า ตีโชคดีเด้อ เจ้า 아이들이 걱정돼 서둘러 집에 도착한 엄마. 그래도 얼마나 벌었는지 확인해 봐야죠. กี่ร้อยเนี่ยวันนี้ได้ 지금 얼마 버신 거예요? ต้นทุน 300 ค่ะกำไรวันนี้ได้ 90 บาท ขายเครื่องสำอางถ้ากำไรก็ไม่ได้มากเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าของมันเป็นของที่ว่ากำไร 10-20 บาท มันไม่ได้มากตัวเนี้ยแต่ว่าขายหลายๆชิ้นก็ได้หลายบาทอยู่ต้นน้ำแม่ไปซื้อกับข้าวก่อนเด้อดูน้องนะ 집에서 5분 거리에 있는 식료품 가게를 찾았습니다. 오늘 반찬거리는 뭐가 좋으려나? พ่อไม่อยากกินพ่องข้าวอย่างฮือละอ่อนกินดีจ้าป้า นี่อย่ามีหมู 오늘은 장사가 꽤 잘 된 편이라 엄마의 시선이 자꾸 고기로 쏠리네요. ไก่ ทำง่ายๆก็พอละยิดวันเนี้ยเดินหลายรอบล่ำให้ซื้อกว่า ปลาทูก็ได้ปลาทูไปทอด เนาะกินตัวเดียวอะเนี่ย ปลาทูรอบ35 บาท 아이들에게 생선을 튀겨줄 생각입니다. 플라투는 첫째 똠남이 제일 좋아하는 반찬이기도 하죠. ซื้อปลาทูให้หนูอะดีใจใต้อีหนูอยากกินกอหนูชอบกอ ไม่ชอบ ฮะ ไม่ชอบ ไม่ชอบปลาทูทำไมถึงไม่ชอบ ไม่เอา อันนี้ไม่เอาไม่เอาก็ต้องไปทิ้งข้างนอกสิให้แม่ทำไม 엄마 마음을 아는지 모르는지 우리 공주님은 반찬 투정을 하네요. ไปนั่งตรงนั้นเลยนั่งปืนนั่นเลยลูกนั่งปืนนั่นเลย ตอนไปเอาน้ำมาโต้ยเอาแก้วมาโต้ยเคิดไปเอาเข้าวางกินได้ก็ลูกได้เนาะปลาทูมีประโยชน์ก็ลูกปลาทูมีอย่างก็ลูก ปลาทูมีกล้าง วายมีประโยชน์กะ 오빠가 친절하게 살까지 발라줬는데 아이고 요 녀석 진짜 먹을 생각이 없나 본데요. พี่ฝนอร่อยไหมลูกอุ้ยอร่อยไหมคะต้องอร่อยไงต้องอร่อยแม่ทำอร่อยไหม 그래도 생각해서 사온 반찬인데 한 입이라도 먹어주면 좋으련만. อร่อยไหมคะ อร่อย ไม่โกหกใช่ไหม มันไม่อร่อยจริงๆใช่ไหมแม่ฝนชอบกินอะไรคะลูก หนูชอบกิน อี หิวมาม่ากะหรี่ แม่ยังให้ไข่ซื้อให้ พ่อ พ่อ 아빠라는 말에 엄마가 순간 멈칫합니다. 결국 닭똥 같은 눈물이 떨어지고 아유 이러면 안 줄 수가 없죠. 졌어. 아유 저 고집을 누가 꺾나요. 아빠가 예전에 한국에서 보내준 라면 맛을 기억하는 아이. 저 투정엔 아빠에 대한 그리움도 섞여 있을 테죠. 엄마는 이번 한 번만 져주기로 합니다. อยากกินไหมจริงอะมันร้อนลูก ดีใจกอกินกอโอเคกอ โอเค ใครส่งมือให้คะใครส่งมือให้หนู พ่อ ต้
ต้นกินก่ออันทันแม่กับน้องกินแล้วต้นจะกินก่อ 엄마 말이라면 고분고분 잘 따르던 의젓한 똠남이었는데 막내만 챙기는 엄마가 새삼 서운하게 느껴졌을까요? 토라진 기색이 역력한데요. 아빠가 보내준 건데 먹고 싶지 않아요? ไม่อยากกินครับ 왜요? คิดถึงพ่อครับ อันนี้คุณพ่อไม่อยู่ คิดถึงคุณพ่อเสียใจมากๆ 사실 아빠의 빈자리는 똠남에게 더 크게 느껴지나 봅니다. 그 시각 아빠의 온 신경은 일에 집중돼 있는데요. 산악훈 오늘 잔업하고 내일 나와요? 알았어요. 8시인데 집에 안 가요? อ๋อทำ OT ต่อถึง 3 ทุ่มครับเพื่อจะได้เงินเยอะๆครับจะได้เงินส่งเงินกลับบ้านเยอะๆครับยืมเงินเพื่อมารักษาแฟนครับรักษาภรรยาครับ 숙소로 돌아온 아빠. 잔업을 마치고 몸이 천근만근입니다. 아직 친한 동료도 없는 터라 한국에서의 밤이 새삼 더 외롭고 길게만 느껴집니다. 그럴 때마다 아빠가 할 수 있는 건 수백 번은 돌려봤을 아이들의 동영상을 보고 또 보는 일. 가족을 그리워하는 것만이 아빠의 유일한 낙이죠. ถ้าเป็นไปได้ก็อยากกลับไปหาตอนนี้เลยครับอยากเจอครับอยากเล่นกับเขาครับ 빈자리가 유난히도 허전한 밤. 사정은 태국의 가족들도 마찬가지입니다. แม่จะเล่านิทานให้ฟังให้กอเอาเรื่องอะไรดีคะ เรื่องอะไรก็อยากไม่กะ อยากฟังแล้วถ้าแม่เล่าจบแล้วต้องนอนนะคะแม่จะเล่าให้ฟังเนาะมาแล้วกันเลย เมื่อก่อนเนี่ยพ่อเคยอ่านให้ต้นน้ำฟังรู้ไหมจำอะไร พ่อมาก จำพ่อมากจำว่าอะไรมั่ง จำพ่อคิดถึง คิดถึงแล้วจำพ่อหน้าตาเป็นยังไง รอแม่บอกให้นะลูกนะพ่อใจดีรักต้นน้ำรู้ไหมรักพี่ฝนด้วยไข่น้อยใบหนึ่งเก่งมาก ไม่มีค่ะ เก่ง 들리지 않아도 생생한 아빠의 목소리와 보이지 않아도 눈에 선한 아빠의 얼굴. 당장이라도 품에 안길 듯 너무나 선명한 아이들의 웃음소리. 하루하루 지날 때마다 행여 조금씩 기억이 잊혀지지는 않을까 기억을 더듬고 꺼내보는 가족들. 엄마와 아빠는 다만 아이들이 이 모진 시간을 잘 버텨주기를 바랄 뿐입니다. มี8 ขานะจ๊ะ ง่วงแล้วเหรอลูกอยากนอนละ 굿 나잇ก่อน 아이들이 고온히 잠든 시각, 엄마의 하루는 아직 끝나지 않았습니다. 밤새 바느질과 씨름해봐야 한국 돈으로 몇천 원 쥐어질 뿐이지만 엄마는 한시도 쉴 생각이 없는데요. รวมหมดของหนูประมาณ400,000เขาก็เลยว่าถ้าอยู่อย่างเงี้ยพากันอดตายแน่ก็เลยตัดสินใจพากันไป ตอนแรกก็ไม่เต็มใจแล้วสถานการณ์มันบังคับหนูแล้วหนูไม่รู้จะทำยังไงแล้วเพราะว่าเขายึดรถหนูละแต่ก็ร้องไห้กอดกันทุกวันน่ะก่อนเขาจะไป 이
모든 게 내 탓은 아닐까. 엄마는 지금 자책감과 싸우고 있는지도 모릅니다. วันนี้หนูสงสารลูกเห็นสองคนเขาทำเพื่อหนูแล้วหนูบอกเขาว่าหนูอยากไปหาพ่อขอให้ลูกทำให้หน่อยได้ไหมแต่หนูดูแล้วพี่ฝนกับต้นน้ำเด็กทุกคนเขาไม่ฟังคำสั่งแล้วเขาก็จะต้องไปเล่นตลอดแต่หนูเห็นเด็กสองคนนี้เขาทำเพื่อหนู 그래도 엄마는 강해져야 합니다. 이제 남은 빚은 10만 바트. 지난 2년간 그래온 것처럼 열심히 하루를 살아내면 함께할 날이 앞당겨지겠죠. 이곳은 안산에 위치한 태국 사원입니다. 이 지역 태국인 근로자들의 쉼터이기도 한데요. 공장과 숙소밖에 모르는 아빠가 유일하게 찾는 곳이기도 하죠.อธิษฐานให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ขอให้พระเจ้าคุ้มครองครับ 그런데 단지 기도만 하러 오는 건 아닌가 봅니다. 아빠가 사원 일에 발벗고 나서는 데에는 그럴 만한 이유가 있다죠. โรงงานเดิมนะครับก็มาได้มาพักอาศัยอยู่ที่วัดนี้ครับ เพราะว่าทางวัดก็ช่วยในส่วนของที่พักอาหาร เราจะได้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะในการไปหาที่พักข้างนอกครับ แล้วก็การกลับมาหลังจากได้งานแล้วก็มาช่วย 예전 공장에서의 2년 계약이 만기되고 지금 새로운 직장을 얻기까지 오갈 곳 없던 아빠를 거둬준 곳이라는데요. 위로가 됐던 친구들을 만나 간만에 수다를 떠는 일이 아빠에게는 유일한 일탈인 셈이죠. 안녕하세요. 반갑습니다. 여기 문 드세요. 하지만 아빠에게는 종종 난감한 자리가 되기도 합니다. บริการแล้วครับลินให้พี่นกเลี้ยงเด้อ เดี๋ยวพี่นกเลี้ยงก่อน ครับ ลาบ เอาลาบก็ได้ ลาบงั้นเอา3อย่างก่อนนะจะเอาอะไรเหรอ เอาอะไรเปล่า ข้าวเปล่าเปล่า เอาข้าวเปล่า เดี๋ยวกระเป๋าทุกวันเลยอ่ะ ประหยัดพี่ประหยัด คนมีลูกมีเมียมีลูกมีเมีย นิดนึง 친구들에게는 짠돌이로 통한다는 아빠. 지금껏 얻어먹기만 했는데 또 그럴 수는 없고 그렇다고 덜컥 밥을 사자니 가족들이 생각나고 참 난감하네요. 결국 짠돌이 아빠의 선택은 맨밥. 이제 친구들은 익숙한 광경이지만 아빠는 이 가시방석이 도무지 익숙해지지를 않는데요. มาป้อนมาเอาเร็ว เอ้ย เร็ว เนี่ยมีน้องชายแบบน่ารักแบบนี้แหละ ไม่ต้องภูมิใจ นิดเลยเหรอ อายอาย ไม่ต้องอาย มีอาย คราวหน้าเราเลี้ยงมั่ง ได้ กลัวหาทางขึ้นสวรรค์ไม่เจอ ขอบคุณครับ กลัวหาทางขึ้นสวรรค์ เมื่อไหร่จะซื้อให้กินน่ะ โอ้ยข้าวหน้าก่อน ครั้งนี้เลยเมื่อไหร่จะจ่ายอ่ะ โอ้ยข้าวหน้านิดนึงต้องรีบส่งเงินกลับบ้าน คราวหน้าปิดซอยเลยนะ ได้ปิดซอยเลยเดี๋ยวจัดให้ จัดให้เมื่อไหร่เนี่ย 아빠 타나쿤 씨가 행여 민망해할까 괜히 장난을 쳐보는 친구들. 누구보다 아빠의 사정을 잘 이해하고 있죠. นี่ตกละเดือนได้ประมาณ ประมาณสัก1,800,000นะครับ1,800,000 1,900,000 ส่งบ้านกินเท่าไหร่ 1,600,000 6 ล้าน หนู เจ็ด เก็บไว้กิน100,000 200,000โอ้ ครับ ประหยัดขนาดนั้นเลยเหรอโอ้โห ครับ เป็นหนี้เท่าไหร่ เหลืออีก100,000ครับ 100,000 บาทนี่นะครับ เดี๋ยวก็หมด เดี๋ยวก็หมดขยันอย่างนี้เดี๋ยวหมด ประหยัด สู้ๆแล้วเอง แล้วก็หนี้อื่นๆก่อนหน้าอีก อ๋อเป็นหนี้ก่อนมาเกาหลีได้เหรอหนูโชคดีเนาะที่ได้เข้ามาทำงานเนี่ยไม่งั้นไม่รู้จะไปทำงานใช้หนี้ไหม 네. 친구들의 진심 어린 걱정에 아빠 타나쿤 씨가 결국 꾹꾹 눌러 담았던 눈물을 터뜨립니다. จะร้องไห้ตามจริงๆร้องไห้
มาทำงานไกลปะ เฟตติ้ง สู้ๆมาแบบนี้ดีกว่า สู้ๆของไทยจริงสู้ 아빠, 조금만 더 힘내요. 그 시각 태국에 있는 가족들도 휴일을 보내고 있는데요. 우리의 억척 엄마, 오늘은 좀 쉬나 했더니 역시나 또 부업을 하고 있네요. 라미아이라는 열대 과일의 껍질을 벗겨 말린 후 통조림 공장에 보내는 일인데요. 1kg당 6바트, 한국 돈으로 키로당 200원 하는 소일거리에도 엄마는 욕심을 냅니다. พวกนี้เขาจะมาสักกี่โมงจ้าป้า แก้ของเก่าไม่เจ้าเปตะกร้าที่มาลงซิมแต่หมอก2 โมงนี่มาเห็ม5 ตะก วัน ร้า นี้เขาได้กันหลายเนาะน้องได้น้อยเดียวนะกะอันนะ ก็ได้น้อยเดียว จะได้ก็จ้าสักร้อยเนี่ยไปมาการเยอะเด้เขาก็หิ่งเอาผ้าน้องเด้ อากาศก็วิ่งหันน้อยนี่น้อยได้หันน้อยนี่น้อยก็รวมหลายแล้วเหรอ ปีได้หลายละกะมันผูกไปขายครัวก็มันผูกนี่น้องไปหนังข้างๆได้ก็ สับปะรดอันติมเครื่องสำอางก็ไปขายด้วยกันหันก็ได้ มัน เหร ผู อก น้องจะไปหนังอยู่ข้างๆนั่นน่ะน้องจะขายเครื่องสำอางตัวตั้งค่อยมีเด้ใส่นี่ใส่สินเปิ่นมดเต้าประเดียวนี่ 그런데 학교도 가지 않는 휴일에 우리 아이들은 뭘 하고 있으려나? 자, hello, Kai. Kai, you tell me, Kai, look. เขียนแล้ว ขอบคุณครับ ชนมาที่ยังมาแล้วเหรอว้ายหมดเดืออะไรวะนั่นนู่นนี่เอามาหน่อยเดี๋ยวจะทำให้เดี๋ยวจะทำให้นะ 소꿉놀이로 한창 동생과 놀아주던 똠남이 갑자기 저금통을 털어냅니다. 어이구 많이도 모았다. 근데 돈은 갑자기 왜? ได้แล้วได้แล้ว 놀아주랴 돈 세랴 똠남이 바쁘네요. 똠남이 동생을 데리고 집 밖을 나서는데요. 이 녀석들 대체 어디를 가길래 이렇게 신이 난 거죠? 너무 멀리 나가면 엄마가 걱정할 텐데. 아, 집 앞에 있는 가게에 왔구나. 똠남이 모아둔 용돈으로 간식거리를 사러 온 모양인데요. 오빠가 고민에 빠진 사이 동생은 그저 신이 났는데 긴 고민 끝에 선택한 과일은 마캄이라는 과일입니다. 우리나라의 꽃감 맛이 난다고 하네요. อันนี้เท่าไหร่ครับ เอ๊ะแม่ใครชื่อมาขับมาให้แม่ไม่ลองชิมฉี่นี่ รอบหนูเอาตังค์ไหนไปซื้อแล้วลูก พี่ฝนกินไหม กิน เก่งจังเลย ใครพาน้องไปซื้อคะลูกจุ๊บก่อน ใครพาไปซื้อแค่2 คน แม่นึกว่าเอาน้องอาบน้ำแล้วมาอาบน้ำเถอะจ้ะฝนนอนหรือยังคะลูก 하루 종일 일하는 엄마 주려고 사왔다네요. 아유, 엄마 든든하시겠어요. ตาเฟื้อนั่นน่ะมันชอบมะขาม รู้เลย ว่าเคยเห็นแม่กิน แม่ชอบกินมะขาม 3 กิโลแม่กินหมดเลย 똠남이 기억력도 좋으네. 종일 피곤했던 엄마 얼굴에 간만에 미소가 띕니다. มีใครมีข้าวรับหมดแล้วต้นน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าหน่อยแม่จะไปตลาดแล้วต้นน้ำเร็วๆไปตลาดกับแม่เร็วเอาน้องไปตัวไปตลาดกันนะเร็วๆมาเร็วลูกมาไปฝนขึ้นรถค่ะลูกจ้าไปก่อย
오늘은 야시장이 열리는 날. 요즘 화장품 판매가 부진했던 엄마는 시장에서 장사를 해볼 생각입니다. 야시장의 천국답게 다양한 볼거리와 먹을거리가 가득한데요. 이곳은 미리 신청만 하면 지역 주민 누구나 참여할 수 있다고 하네요. สวัสดีค่ะต้องไปช่วยแม่ยกมา 친한 상인의 도움을 받아 자리 한 켠을 차지한 엄마. 아이들만 집에 두고 올 수는 없어 야시장이 열리는 날은 아이들과 함께 하곤 했는데요. 남매는 사실 이 외출을 내심 기다린다죠. คิดเม่นก็มีนะเจ้าขายกินค่ะเอาอย่างก็เจ้าบอกว่าเอาอย่างก็เจ้าเอาอย่างก็เจ้าอีกอะ 장사는 생각처럼 되지 않고 똠남이도 슬슬 좀이 쑤시는데 ต้นน้ำครับเดี๋ยวซื้อน้ำให้แม่2 ขวดนะครับขวดละ10 บาท 2 ขวดครับแล้วก็กลับมานะลูก 드디어 때가 왔습니다. 다양하고 신기한 물건들이 가득한 시장은 아이들에게는 색다른 놀이터. 특히나 드레스를 좋아하는 공주님에겐 이 화려하고 알록달록한 옷들이 가장 먼저 눈에 띕니다. 그리고 야시장이 열리는 날마다 늘 파이폰의 발길을 붙잡아두는 드레스 가게. 그중에 한복도 보이네요. 사실 이 한복은 파이폰이 몇 주째 탐을 내는 옷이기도 한데요. นี่สวยไหมคะ สวยเนาะชุดนี้ไหมโอเคไหมคะ โอเค โอเคเลยนะจะได้ไปว่าเกาหลีใส่ได้นะตัวนี้ใส่ได้พอดีเลยเนาะ 이번 주에는 그냥 넘어가나 했더니 แม่ 역시나 หนูมีตังค์นะคะแล้วนึงนะให้ก่อน ไม่มีงานเหรอ ไม่มีเงิน รอได้ไหม ตาย คนเก่งไหมลูกเสียใจไหม ให้ ไม่เสียใจใช่ไหม อยากได้ไหมได้ไหมคะ แต่แค่ไม่มีเงินสักกับนี้ ฮะ แต่แค่ไม่มีเงินสักกับนี้ 자리를 지키고는 있지만 마음은 다른 곳에 가 있는 엄마. 의기소침한 딸아이가 영 신경 쓰이는데요. จะซื้อชุดสวยๆให้เนาะ แต่ว่าชื่อชุดเกาหลีนี่เหรอ ค่ะ เดี๋ยวแม่ซื้อให้เนาะ หนูอยากได้กะ จะใจ อันนี้แม่เก็บของก่อนนะคะ ค่ะ 결국 오늘 파이폰이 소원 성취하네요. 몇 번이고 오갔던 익숙한 길. 파이폰이 복잡한 시장 틈에서 단번에 가게를 찾아냅니다. เลยคะ ชุดเท่าไหร่คะเนี่ย อ๋ออันนี้150 ค่ะ อยากได้กะคะ อยากได้กะคะ อยากได้ อยากได้หนูพ่อหนู ช่วยให้หน่อย 150นะคะก็ได้ค่ะ เจ้า 150바시면 엄마가 며칠을 더 발품 팔아야 하는 돈이지만 그래도 이렇게 좋아하는데 안 사줄 수가 없죠. 아이고 녀석 그렇게 좋아? 세상을 다 가진 듯 신난 동생과 달리 똠남은 도대체 이 끈을 어떻게 묶는 건지에만 열중합니다. 그래도 동생 챙기는 건 오빠밖에 없네요. ไปฝนโทรหาคุณพ่อนะ พ่อวันนี้ไปแอวตลาดกันมาวัดพ่อก็ ไปตลาด ชุดสวย พี่ฝนยืนให้พ่อดูแล้วนี่ชุดอีหยังสวยก็ เล่นดูหน่อย นี่หน่อย โอ้สวยจังเลย สวยจังเลยเอาหมุนได้หมุนได้ลูกหมุนหน่อยหมุนหน่อย 한복 입은 모습을 보니 새삼 우리가 떨어져 있구나 실감하는 아빠. 이 모습을 눈앞에서 볼 수 있다면 얼마나 좋을까요? ชอบ บ๊ายบายพ่อคนนี้ด้วยบ๊ายบาย
ก่อนลูก สวยจังเลย พักผ่อนเยอะๆนะไอ้เจ้าอันปู่ก็ทำงานละบ๊ายบาย บ๊ายบายอยากไปเล่นด้วย แกชอบเต้นอยู่แล้วครับ อยากเปิดเพลงให้แกเต้น อยากเล่นกับแก อยากเต้นกับแกครับ